ตัวสินค้าที่ทางร้านขายจะต้องมีกาตัวนี้นะครับผมเป็นของแท้แน่นอนครับผมของ AEUE นะครับสวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวตัว AEUE นะครับเป็น Music Link นะครับบลูทูธตัว Hi-Fi Receive Bluetooth BR 600ซึ่งภายในกล่องนะครับจะประกอบไปด้วยชุดชาร์จ1ชุดนี้ชาร์จสายชาร์จนะครับแล้วก็สายแจ็คเนี่ยครับจะมี 3.5 แล้วก็สายขาวกับแดงแล้วก็ตัวเครื่องก็จะมี3สีนะครับมีสีเทาครับสีทองครับนี่เนาะสีทองสีแดงพาสเทลครับค่อนข้างสวยนะตัวเนี้ยสีเนี้ยตัวนี้ทีนี้เราจะเอาลำโพงธรรมดาเลยที่ไม่มีบลูทูธเป็นลำโพงที่มีสายธรรมดาปกติเลยครับสายลำโพงธรรมดาปกตินำมาเสียบกับตัวเครื่องตัวนี้ซึ่งวิธีการใช้ก็ง่ายครับปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะทำการเปิดขึ้นมามันก็จะมีสัญญาณบลูทูธขึ้นครับตัวนี้จะเป็นปุ่มโหมดนะครับเอาไว้ปรับเวลารับโทรศัพท์นะครับอันนี้ด้านนี้เป็นสายชาร์จนะครับนี่คือสายแจ็คที่จะเสียบกับลำโพงนะครับซึ่งจะเสียบกับลำโพงตัวนี้เราก็เสียบเข้าไปครับทีนี้เราก็มาหาสัญญาณบลูทูธกันนะครับจะชื่อสัญญาณ BR 600ตัวนี้เราก็ล็อกเลยครับพอเวลาเชื่อมต่อมานะครับมันก็จะมีสถานะบอกนะครับว่าเชื่อมต่อแล้วก็มีแบตเตอรี่ในตัวเปอร์เซ็นต์ในตัวบอกนะครับซึ่งถ้าเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆจะมีแจ้งนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับมันมีให้เช็คได้จากตัวสัญญาณไฟของตัวเครื่องนะครับซึ่งเวลาการใช้งานของตัวเครื่องนะครับเมื่อเชื่อมบลูทูธเข้าไปแล้วนะครับใช้ได้ยาวนานถึง12ชั่วโมงถึง15ชั่วโมงเลยทีนะครับเปิดฟังเพลงได้ยาวๆเลยเวลาออกไปเอาติ้งข้างนอกหรือจัดงานสถานที่ไหนนะครับใช้ตัวนี้แทนได้เลยครับเชื่อมบลูทูธกับลำโพงยิ่งเป็นลำโพงตัวแบบนี้หรือเป็นลำโพงงานวัดลำโพงอะไรตัวแอมป์ใหญ่ต่อได้หมดนะครับหรือแม้เป็นกระทั่งหูฟังใช้ได้หมดนะครับทีนี้เรามาเทสฟังเสียงกันนะครับRide till I can't no more. I'm gonna take my horse through the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black and match. Riding on a horse, you can whip your Porsche. I've been in the valley, you ain't been up off that porch. Now can't nobody tell me nothing.นี่นะครับเป็นวิธีการเชื่อมต่อของเจ้า AEUE BR 600นะครับเป็นสื่อกลางเชื่อมต่อกับมือถือผ่านระบบบลูทูธต่อเข้ากับลำโพงทุกชนิดตู้แอมป์หูฟังเชื่อมได้หมดครับค่อนข้างใช้งานง่ายพกพาสะดวกเพิ่มประสิทธิภาพของเสียงให้ดียิ่งขึ้นด้วยครับสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับทางร้านรับประกัน1ปีเต็มตัวสินค้าพร้อมส่งการันตีส่งไวแน่นอนครับขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ครับผม